คำไม่เอานะถามมาใหม่สมมติว่าเราได้เข้าเรือนเงาโนพี่จูบฝันใจจูบแล้วแนะนำว่าคำชนะไม่รักใครนอนกอดทุกคราเพียงแค่นี้หรือจะมีลูกดาวเรื่องมันยืดยาวต้องอธิบายในห้องเราจะไปไหนไปรอเพื่อทดลองโรงเรียนจะต้องไม่อายเรียนแบบไหนใจอยากรู้ขอพรให้ช่วยสอนแต่ต้นรับรองชาตินี้ไม่มีมองมน3 ปี 4 คนไม่จำเป็นไม่โตเพลงสุดท้ายคำว่าก่อนลานะครับ แล้วก็จบเลยคำว่าก่อนลาครับครับคือวันนี้ขอให้มีความสุขนะครับเราก็จะเมื่อเวลาเนาะงานเลี้ยงก็มีการเลิกลานะพูดว่าเราได้เข้าเรือนเงาโดพี่โกรธฝันใจจูบแล้วแนะนำว่าคำชนะไม่รักและใจนอนกอดทุกคราเพียงแค่นี้หรือจะมีลูกดาว เรื่องมันยืดยาวต้องอธิบายในห้องเราจะไปที่ไหนดีที่นี่มีวันไปโรงเรียนเพื่อทดลองเธอจะต้องไม่อายครู เรียนแบบไหนใจอยากรู้ขอพรให้ครูช่วยสอนแต่ต้น รับรองชาตินี้ไม่มีมองมน3 ปี 4 คนไม่จนเท่าเรียนไม่จบ โอ้โหขอบคุณนะครับนักร้อง ขอบคุณค่ะ สาวแสนสวยนะค ข รั อบบ คุณนะคะ กับจันทบุรีทีมงานนะครับ ก็ขอบ โปร คุณ ดักชั่นซาวขอบคุณครับ ขอบคุณหมวด เพล นะ งสุด คะ ท้าย ที่เชิญชวนมา ครับเพลงสุดท้ายครับ